We are your safe zone สวัสดีครับพวกเรา IC ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับกับเพื่อนๆผมอีก7คนพวกเราก็ซ้อมกันมาหนักสู้กันมาตลอดเหมือนเป็นครอบครัวครับพอมีชื่อ IC หลังก็ยิ่งเหมือนครอบครัวเข้าไปอีกครับก็เลยดีใจมากเลยครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าสิ่งที่พวกเราสู้ด้วยกันมาตลอด1 ปีกว่าๆก็มันเห็นผลลัพธ์แล้วมันโอเคมากๆครับก็รู้สึกดีใจสุดๆครับเพราะแบบว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ต้องซ้อมทุกวันครับว่าแบบใครจะดีตรงไหนเด่นตรงไหนอะไรประมาณนั้นครับก็แบบทุกคนก็ทุ่มเทกันมากๆครับแล้วก็ได้ออกมาเป็น8คนพวกเราก็ดีใจกันสุดๆครับไม่มีอะไรครับก็เริ่มจากเป็นนักเรียนปกตินี่แหละครับแล้วก็เจอพี่ๆทีมงานมาสเกาต์ที่โรงเรียนครับก็เริ่มจากตรงนั้นครับตอนช่วงผมอยู่ม.ปลายก็เล่นดนตรีอะไรประมาณนี้ครับแบบนักเรียนปกติเลยครับคือตอนนั้นก็งงๆอยู่ครับเพราะว่าแบบไปเล่นๆเฉยๆครับแบบไปหาอะไรทำดีกว่าระหว่างแบบคาบเรียนอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วตอนนั้นพี่เขาโทรบอกว่าเดี๋ยวมาหาที่ตึกอะไรเงี้ยผมก็ต้องไปด้วยแล้วแบบตอนนั้นงงๆแล้วก็ไปลองดูครับแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่คอนเสิร์ตนี้ครับด้วยความที่ผมเป็นนักดนตรีผมแค่อยากเล่นดนตรีเฉยๆเลยครับตอนนั้นไม่เคยฝันว่าจะแบบมาเต้นมาร้องเพลงอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าพอตอนนี้ก็รู้สึกรักมันมากๆเลยครับด้วยความที่ผมเริ่มมาจากศูนย์เลยไม่เคยร้องไม่เคยเต้นไม่เคยอะไรเลยมันก็เหนื่อยครับต้องปรับตัวเยอะครับช่วงแรกๆก็มีท้อบ้างแต่พอถึงช่วงที่แบบเราชินเราเข้าใจแล้วมันสนุกกับมันมากๆครับแบบว่ามันเริ่มเห็นแล้วมันสิ่งที่เราฝึกมามันมีประโยชน์ครับผมว่ามันเป็นเวลาที่กำลังโอเคครับด้วยความที่พวกเรามากัน8คนแล้วแบบทีมเวิร์กมันดีมากๆครับแบบช่วยส่งเสริมกันไปเรื่อยๆครับไม่ได้ด้านไหนก็อย่างมีมาร์คมีโต้ช่วยสอนเต้นอะไรประมาณนี้ครับก็ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆครับก็เลยอาจจะทำให้เร็วขึ้นครับช่วงนั้นผมท้อเพราะว่ากำลังเป็นช่วงเข้ามหาลัยครับแล้วแบบว่าทำยังไงดีวะกลัวแบบเรียนมหาลัยกับทำงานด้านนี้ไปพร้อมกันจะแบ่งเวลาไม่ถูกแต่ว่าแบบได้ยินคำหนึ่งมาว่าแบบว่าทำให้เต็มที่ก่อนถ้าเต็มที่แล้วจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังผมเลยผมเลยตั้งใจครับผมก่อนหน้านี้ผมก็เหมือนเพิ่งออกจากโรงเรียนนะครับเพื่อสอบเทียบผมก็เลยจะหาอะไรทำตอนแรกนึกว่าจะทำงานที่ร้านอาหารครับแต่คือพอไปพยายามสมัครครับอายุผมไม่ถึงเพราะตอนนั้นผม15มั้งครับก็เลยแม่ตอนผมเล่าให้แม่ครับแม่ไปเหมือนให้ลูกผมให้ผู้จัดการผมครับแล้วเขาก็บอกให้เรียกผมไปคุยเพื่อโปรเจกต์นี้ครับผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยครับคือเมื่อก่อนผมก็เป็นอยู่บ้านเล่นเกมแค่นั้นแหละอยู่ที่โรงเรียนไม่ค่อยทำอะไรขนาดนั้นครับเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นกีฬาเลยครับคือตอนพอได้เข้ามาเราได้คุยกับพี่ๆทุกคนนะครับผมเริ่มเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นทางผมได้ครับเป็นสิ่งที่ผมอาจจะอยากทำเพราะก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ไม่เคยมีทางในชีวิตผมเลยไม่เคยรู้ว่าผมอยากทำอะไรขนาดนั้นพอผมมาที่นี่ผมก็รู้สึกว่านี่ก็อาจจะเป็นทางของชีวิตผมได้ครับเป็นสิ่งที่ผมชอบทำจริงๆสิ่งแรกเลยครับที่ผมเคยอยากทำอะไรแบบอยากทำเองครับไม่ต้องให้ใครมาบังคับคือตอนได้อยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ครับผมก็เริ่มรู้ตัวว่าผมก็ enjoy ในงานแบบนี้ครับชอบอยู่กับเพื่อนๆมากๆเลยแล้วก็มีความสุขจริงๆครับนั่นก็เป็นอีกสิ่งที่ช่วยให้ผมไม่รู้สึกเสียดายที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียนครับแบบไม่ได้อยู่กับเพื่อนต่อตอนแรกที่เขามาแคสนะครับเขาได้เล่นละครแต่ว่าไปเล่นละครแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษคุยกับใช่เพราะเป็นเด็กอินเตอร์ทั้งคู่ครับมันมีบทใช่ไหมครับแต่ผมอ่านภาษาใช่ครับก็เลยเล่นเป็นบทภาษาอังกฤษผมก็เครียดบ่อยครับก็แบบมีบางวันก็กุ้มใจนิดนึงในตัวเองครับว่าแบบคือนี่ก็เป็นฝันของผมฝันที่สำคัญสุดๆนะครับแล้วพอมันรู้สึกว่าทำไม่ได้มันก็รู้สึกน้อยใจหน่อยครับว่าแบบคือมันก็พยายามที่สุดแล้วแต่มันก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงที่ตัวเองอยากอยู่ยิ่งยืนอยู่ข้างๆเพื่อนที่ผมรู้สึกว่าเก่งสุดๆเลยผมก็รู้สึกว่าผมจะยืนข้างเขาได้ไงครับเอาผมยืนอยู่ข้างๆเพื่อนผมเลยว่าอะไรดูเก่งมากแล้วดูเก่งมากจริงเซอร์ไพรส์ของจริง It's okay อีก
เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งครับเก่งจริงๆเก่งไปขนาดนี้ถ้าทำได้อย่างเงี้ย คำถามมันรู้สึกว่าช้ากว่าเพื่อนตลอดเลยแล้วทำให้เพื่อนผมช้าลงนะครับบางวันผมก็คิดว่าแบบถ้าเกิดมันไม่มีผมเพื่อนผมก็อาจจะไปเร็วกว่า เฮ นี้ ลนะ ยิ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบมั่นใจในตัวเองตั้งแต่แรกนะครับพอมันอยู่อะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองคิดแล้วครับ โอเคคือผ่านมาแล้วเว้ย ผมอาจจะเป็นคนที่พูดความรู้สึกไม่ค่อยเก่งครับ ผมก็เลยอยากทำจากสิ่งที่ผมทำออกมาครับให้โชว์ว่าผมแคร์กับคนที่ผมเห็นว่าสำคัญในชีวิตผมจริงๆนะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนผมว่าผมก็ทำยากกว่านี้ครับมีก้าวก็ช่วยผมมาตลอดนะครับก้าวก็เป็นคนที่แบบช่วยผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับยิ่งตอนผมเต้นไม่เป็นขนาดก้าวก็เป็นคนที่ก็ไม่ได้ด่าครับแต่ก็เต้นไม่ค่อยเก่งก็ยังพยายามมาสอนผมก็ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ กำลังบอกเชิงลบ พูดไม่ออกอะ นับถือ ผมรับคุณก้าวครับเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆครับ ที่เห็นว่าแบบรักเพื่อนจริงๆครับแล้วก็เพื่อนๆผมคนอื่นแบบมาโฟโต้ที่ก็ช่วยสอนนะครับช่วยดูตลอด ก็เป็นเด็กที่เล่นกีฬาทั่วไปนี่แหละครับก็ได้มีโอกาสติดทีมชาติครั้งแรกก็คือตอนไปอุซเบกิสถานครับก็คือผมก็ตามภาษาเด็กทั่วไปครับที่แบบเหมือนก็อยากโดดเด่นในโซเชียลอะไรอย่างงี้ก็แบบก็ลองเล่นๆกับเพื่อนดูว่าแบบก็ไลฟ์สดบ้างตอนแบบตอนอยู่โรงแรมที่พักครับก็สุดท้ายก็เริ่มมีคนรู้จักครับผมมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่าก็เริ่มมีคอนเนคชั่นมากขึ้นแล้วก็เหมือนพี่ทีมงานมาTikTok แล้วเลื่อนเจอผมก็เลยสเกลก็เลยเรียกมาคุยครับผมก็เลยได้ลองมาออดิชั่นผมแบบกีฬาล้วนๆเลยครับก็แบบไม่ได้สนใจเรื่อง ศิลปินหรือว่าเรื่องวงการอะไรพวกนี้เท่าไหร่ครับอย่างมากผมก็มีคิดแค่ว่าผมอยากมีแบบละครสักเรื่องที่เล่นอะไรอย่างงี้ที่แบบออนแอร์ให้พูดตรงก็ให้อาม่าดูอะครับ อาม่าติดทีวีอะครับก็อยากรู้มากเลยว่าแบบมันมีอะไรให้ดูว่าในทีวีก็เลยบอกว่าแบบสักวันหนึ่งผมจะมาอยู่บนทีวีให้อาม่าดูผมรู้สึกว่าผมอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างครับอยากท้าทายตัวเองในชีวิตบ้างครับก็คือแบบมันเปิดโอกาสให้ตัวเองอย่างนี้ดีกว่าก็แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆได้ทำอะไรที่ตัวเองแบบอยากทำมาก่อนอย่างนี้ที่บ้านก็ถามครับแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าอยากทำอะไรประมาณนี้เพราะแบบพื้นฐานแล้วอะผมเข้ามหาลัยที่แบบมันเรียนเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับซึ่งมันไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับการที่แบบมันเป็นศิลปินหรือเป็นอะไรอย่างนี้เลยก็แบบก็ช่วงแรกก็ยากอยู่ครับแต่ว่าแบบหลังจากนั้นก็ปรับตัวคุยกับพ่อแม่เรียบร้อยครับจริงๆตอนเด็กผมก็แบบเป็นคนที่แบบแบ่งเวลาไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับเพราะแบบผมไม่สามารถคอนเซนเทรตอะไรได้แบบนานๆอะไรเงี้ยครับแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับแต่พอโตขึ้นก็รู้สึกว่าแบบจริงๆการที่คอนเซนเทรตอะไรสักอย่างหนึ่งนานๆอะผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่าถ้าพูดจริงๆก็แบบผมพลาดโอกาสหลายรอบจากทีมชาติเหมือนกันนะผมก็คือแบบแล้วผมต้องแบ่งเวลามาทำทางด้านศิลปินมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็แบบก็เลยต้องเสียสละเวลาทางด้านไอซ์ฮอกกี้มาบ้างครับแล้วแบบผมก็เป็นกัปตันทีมนะครับก็เลยแบกรับอะไรหนักเยอะเหมือนกันครับแล้วก็แบบพอหลังจากนั้นผมก็แบบไม่ค่อยได้ไปเล่นนะครับผมก็เลยรู้สึกแย่นิดนึงแต่แบบพอผมมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ปล่อยจอยแล้วครับดีขึ้นเยอะมากนะครับส่วนตัวผมแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาเรื่องแบบส่วนตัวมาพูดกับเพื่อนนะครับก็เลยแบบบางทีในห้องซ้อมมาผมจะแอบแบบนอยๆนิดนึงเลยนะครับแบบไม่บางทีก็ถ้าผมรู้สึกไม่ดีผมก็แบบเหมือนจะอยู่คนเดียวมากกว่าแบบนั่งคนเดียวครับแต่เพื่อนก็จะรู้ว่าแบบผมรู้สึกไม่ดีเพราะแบบผมรู้สึกว่าหน้าผมอาการมันก็ออกอยู่นะ เอาจริงครับ พอเราเก็บเยอะๆ เก็บเอาไว้กับตัวเองเยอะๆวิธีการจัดการมันทำ ร้องไห้ครับอยู่บ้านผมร้องไห้บ่อยครับอยู่ในห้องคนเดียวเลยครับ เปิดเพลงแล้วผมก็ดิ่งเลยฮะ แต่ก็ผ่านจุดนั้นไม่ได้ครับเอาจริงผมก็รู้สึกว่าแบบน่าจะมีภูมิเยอะอยู่ครับเพราะแบบตอนผมแข่งฮอกกี้แพ้อะไรอย่างงี้ผมก็แบบได้ฟีดแบ็กแบบลบๆมาเยอะอะไรอย่างงี้ผมก็แบบเก็บมาคิดแล้วก็แบบ
adapt มากกว่าแบบเราจะทำยังไงให้สิ่งเนี้ยมันดีขึ้นไปอีกประมาณแบบเหมือน improve yourself ดีกว่าครับว่าแบบทำยังไงให้มันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นให้แบบคอมเมนต์นั้นๆอ่ะเป็นแรงผลักดันให้ผมมากกว่า ก่อนหน้านี้พายก็เป็นนักศึกษาธรรมดาครับเป็นพี่โตครับตอนนี้ก็จบมาตอนที่เป็นนักศึกษาพายก็อยู่คณะเศรษฐศาสตร์ครับเรียนเกี่ยวกับการเงินมาเลยครับตอนนั้นก็ใช่ครับตอนนั้นมีทำกิจกรรมบ้างครับมีโอกาสได้เป็นลีดของคณะเลยครับแล้วก็ได้คนพบว่าแบบจริงๆตัวเราเองตัวพายเองชอบทำกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนแล้วด้วยครับแล้วพอเข้ามาทำกิจกรรมต่อในมหาลัยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบในเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วณตอนนั้นน่ะมันมีพอได้เป็นลีดใช่ไหมครับก็มีโอกาสที่แบบมีพี่ๆได้ชวนแบบไปเดินแบบได้ไปถ่ายMVนู่นนั่นแล้วรู้สึกว่าแบบลึกๆข้างในเรามันบอกว่าแบบเฮ้ยพายเราชอบด้านนี้นะเราก็แบบเก็บเรื่องนี้มาตลอดแต่เราก็เรียนมาเรื่อยๆครับจนพอจบปุ๊บก็เป็นจังหวะช่วงที่แบบกำลังจะสมัครงานแล้วว่าแบบโอเคเราจะไปเป็นแบบทำงานเกี่ยวกับสายการเงินเลยครับแล้วก็มีพี่ๆทีมงานเนี่ยแหละครับติดต่อมาว่าแบบพายแบบสนใจมาแคสโปรเจกต์วันเพนนีไหมเป็นพี่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วก็เลยแบบก็คิดอยู่ว่าเราจะกลับไปสายการเงินของเราดีไหมนะหรือว่าแบบเราทำตามความอยากของเราลึกๆที่เก็บมาตลอดสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเราลองสักครั้งนึงในชีวิตที่แบบเข้ามาโปรเจกต์วันเพนนีพายกลัวว่าถ้าตัวเองไม่ได้แบบเลือกเส้นทางนี้ไปในตอนนั้นกลัวว่าตัวเองในอนาคตจะเสียใจที่แบบทำไมเราถึงไม่เลือกเส้นทางนี้ไปในตอนนั้นอย่างเงี้ยก็เลยได้เข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากวันเทอร์นีเป็น IC แล้วครับรู้สึกว่าแบบเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากแล้วก็ไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนั้นเลยครับตอนเด็กๆพายไม่เคยคิดเลยนะครับว่าตัวเองจะมาเป็นแบบบอยแบนด์อย่างที่เป็นทุกวันนี้แค่รู้สึกว่าเราชอบในการที่แบบทำกิจกรรมแล้วก็เจอผู้คนอะไรอย่างนี้เฉยๆครับ ด้วยช่วงวัยคิดว่าเริ่มช้าไป สำหรับพายใช่ไหมตอนแรกเลยนะ ตอนแรกพายคิดว่ามันเป็นช่วงวัยที่แบบปกติ แบบเราเรียนจบมาพวกเราก็สามารถแบบว่าไปทำตรงนี้ก่อนอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับแต่วันแรกที่พายเข้ามาแคสติ้งรู้สึกหุ้ยทำไมเด็กพวกนี้หน้าเด็กจังเลย แบบเราบอก23มันก็ยังไม่น่าแบบอายุเยอะขนาดนั้นไหมแต่แบบพอเจอน้องๆที่แบบ16 17น้องหล่อจังเลย16 17อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่าแบบเราแก่ไปไหมนะอะไรแต่ว่าไม่ครับเพราะว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบเข้ากันได้ดีมากครับน้องๆแบบเฟรนลี่มากๆความกดดันเหรอครับพายเป็นคนที่ชอบกดดันกับตัวเองดีกว่าครับแบบเป็นคนที่ทำอะไรแล้วชอบคาดหวังว่าเราอยากทำมันออกมาให้ได้ดีแล้วในบางครั้งพอมันไม่ได้ออกมาตามที่เราคาดหวังพายก็จะกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่าแบบเราพลาดตรงไหนไปหรือเรายังทำมันไม่ดีพอหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโมเมนต์ที่กดดันกับตัวเองแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบเราเหมาะกับเส้นทางนี้จริงๆไหมใช่ก็มีโมเมนต์นั้นที่แบบเหมือนก็ดิ่งกับตัวเองอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าแบบเราตั้งใจกับเส้นทางนี้มากนะแล้วแบบตอนที่เราอยู่เราก็แบบแฮปปี้กับมันมากแต่แค่เหมือนมันไม่ได้ตามที่เราคาดหวังนั่นแหละว่าเราอยากแบบเพอร์ฟอร์มหรือทำจุดนี้ให้มันดีกว่านี้ประมาณนั้นครับรู้ตัวว่าแบบตัวเองไม่ใช่คนที่เข้าใจร่างกายตัวเองขนาดนั้นก็อาศัยแบบให้พ่อหนุ่มน้องเม่นนะครับช่วยสอนน้องเม่นเป็นคู่หูแล้วพายก็จะบอกว่าเวลาพายรู้สึกว่าแบบเราทำท่านี้แบบไม่ค่อยได้นะพายก็แบบมาช่วยพี่หน่อยมาก็บอกพี่พายทิ้งน้ำหนักผิดนะ ก็ก่อนเข้าวงการผมก็เป็นเด็กปกติเลยครับเป็นเด็กที่ค่อนข้างแอคทีฟเล่นกีฬาแล้วก็ชอบแบบประจนภัยทำอะไรไปทั่วเลยครับจนวันหนึ่งมันมีโปรเจกต์ที่โรงเรียนครับมันเป็นโปรเจกต์เหมือนว่าเนี่ยต้องให้นักเรียนตัดสินใจว่าในอนาคตอยากทำอะไรครับแล้วก็ต้องวางเป็นแบบคล้ายๆเส้นทางว่าเนี่ยเพื่อไปถึงจุดนี้ได้ต้องทำอะไรแล้วผมเป็นคนเดียวในห้องที่ไม่รู้ครับว่าอยากทำอะไรผมก็แพนิคกันใหญ่เพราะกลัวว่าแบบจะไม่มีอนาคตจน อันนี้เศร้าอันนี้เศร้าเลยใจเย็นใจ คุณก็มีความรู้สึก ไม่แล้วก็ เข้าใจมาก แล้วก็หลังช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมติดดูแบบคอนเสิร์ตแล้วแบบอะไรในวงการครับแล้วก็ชอบดูพี่เจมินาแล้วก็พี่ไบรท์วชิราวินครับก็เลยสนใจครับดูแบบทำอย่างนี้ก็น่าสนใจดีดูสนุกดีก็เลยลองเข้าวงการดูครับโดยที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยครับก็ลองไปมาก็สักหลายเดือนอยู่ครับแล้วก็วันหนึ่งมีแม่โชว์เฟซบุ๊กให้แล้วขึ้นเป็นออดิชั่นวันเทรนนีครับแล้วผมก็สมัครก็ยาวเลยครับเรียนทุกอย่างยกเว้นเต้นครับ ไม่ชอบเต้นเลยเมื่อก่อนรู้สึกมันแบบไม่กล้าแสดงออกผ่านการเต้นเลยครับใช่แต่พอมาลองในวันเทรนนีก็สนุกดีใช่แต่มันก็จะมีแบบบางทีครับท
ที่ระหว่างเส้นทางนั้นมันรู้สึกท้อมากท้อเพราะมันก็จะมีคนจริงๆผมเคยเรียนกับเคยมีคนติดต่อมาให้ผมแบบลองไปจอยเอเจนซี่เขาแล้วพอผมปฏิเสธเขาก็แบบพูดประมาณว่าเนี่ยเข้าวงการไม่ได้หรอกวงการมันแบบวางไว้หมดแล้วแบบเส้นทางมันถูกวางไว้หมดแล้วเขาไม่เอาคนนอกหรอกเขาเอาแต่แบบคนภายในแล้วตอนนั้นผมแบบร้องไห้หนักมากใช่เพราะรู้สึกท้อเหมือนแบบทุกอย่างที่เราพยายามมามันแบบเสียเปล่าเลยใช่แต่ก็ผมว่ามันขึ้นกับ mindset ด้วยครับถ้าตั้ง mindset ว่าแบบเราทำได้เราทำได้สุดก็เอางี้เดี๋ยวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเพราะผมตั้งเป้าไว้ว่าแบบเนี่ยเราจะทำให้สุดนะเราแบบไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นถ้าทำให้สุดมันก็แฮปปี้แล้วครับมันจะได้ไม่ต้องแบบมาเสียดายทีหลังใช่นี่คือ mindset ผมช่วงที่แบบเข้าออดิชั่น เป็นนักกีฬาครับแล้วก็เขามาหาที่โรงเรียนเหมือนกันครับ มาสเกาต์เหมือนกัน ใช่ครับแล้วก็มาเจอแล้วก็ให้ผมไปสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ทำแล้วผมก็รู้สึกว่าสนุกดีครับท้าทายดี ลองดูว่าอายุเท่านี้แบบอยากลองทำหลายๆอย่างดูว่าชีวิตตัวเองอนาคตจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาแรกๆผมไม่รู้ว่าต้องเข้าสังคมยังไงครับไม่รู้ว่าต้องคุยกับคนอื่นยังไง จริงครับ เขานั่งแบบว่าหล่อแบบเงียบๆอยู่มุมห้อง แต่ว่าพอสนิทปุ๊บนี่คือแบบ คุณไม่อยู่แล้ว เรื่องหนึ่ง คนละเรื่อง เวลาเขาแบบมีเรียนช่วงแรกๆก็พยายามกลับมาซ้อมดูเพื่อจะได้ทันเพื่อนแล้วก็พยายามดูคลิปคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ สมมุติเราต้องแบบเต้นเพลงนี้ผมก็จะไปเสิร์ชหาว่าแบบวิธีการเต้นลายเต้นหรือว่าการสื่อสารเป็นไงอะไรเงี้ยแล้วพยายามมาปรับใช้ดูจริงๆผมว่าตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จอาจจะเป็นแบบจุดเริ่มต้น ก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ผมเล่นบาสอยู่ครับ แล้วก็มีแบบแม่มองมาชวนอะไรครับผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจครับแค่แบบตอบไปว่าแบบครับแล้วเขาก็ให้แบบว่าผมให้เบอร์แม่ไปเขาก็ไปโทรหาแม่ผมก็แบบเรียกไปคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเล่นดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆตอนนั้นคือมีแต่พวกแบบว่าพี่ๆครับอายุแบบว่า20 กว่ากันหมดแล้วแล้วผมแบบไปเด็กคนเดียวตอนนั้นอายุประมาณ14-15ครับ พี่กันนะ พี่ทีมงานเห็นผมใน TikTok นะครับเขาก็ติดต่อมาผมก็ลองดูว่าสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนผมคิดไปเองว่าแบบว่าวันทีนี้นี่คือแบบจะเอาไปเป็นแบบเต้นอะไรเงี้ยผมก็อยากลองดูเพราะว่าใน TikTok ตอนนั้นแบบมันพวกทีป๊อปอะไรอย่างเงี้ยกำลังใช่แล้วผมแบบว่าคิดว่าแบบถ้าผมเป็นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกภูมิใจนะครับที่แบบว่าเรามีวงเป็นวงหรือว่าแบบได้เข้าวงการเพราะว่าแม่ผมก็ชอบแบบในวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับแม่ผมร้องไห้เลยนะตอนวันพีเดบิวต์ครับเขาก็แบบมาพูดว่าแบบมาเล่าแล้วก็แบบอยู่น้ำตาก็ไหลผมก็แบบก็รู้สึกภูมิใจครับมันก็ยากครับมันเหนื่อยครับผมต้องใช้ความอดทนมันเหนื่อยนะครับมันแบบจริงๆก็คือยังไม่อยากแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังอยากอยู่กับเพื่อนอยากใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องมาซ้อมมาอะไรอย่างนี้มันก็แบบไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนเลยก็เข้าใจได้ว่าแบบมันก็คือหนึ่งในความฝันเราครับผมชอบเต้นแบบว่าไม่ได้เต้นเป็นแบบทีป๊อปเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยเต้นแบบเพลงแดนอะไรอย่างเงี้ยแบบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยชอบเต้นก็รู้สึกว่าน่าจะได้มาตรงนั้น มันจะเป็นช่วงที่พวกเราต้องประเมินให้พี่ๆทีมงานดูครับก็จะเป็นช่วงที่มีพี่เอฟูกับพี่กอล์ฟครับแบบว่ามานั่งดูว่าพวกเราเหมาะกับแนวทางเพลงไหนแล้วแบบว่าจะเป็นเพอร์ฟอร์มพวกเราเนี่ยเต้นมั่วๆกันอยู่แล้วเหมาะ เขาจะเปิดเพลงแบบว่า เปิดเพลงมั่วๆมา คนแต่ละแนวมาให้ว่าแบบเราก็ดูเรีแอคชั่นเราว่าครับว่าแบบเราตอบสนองกับเพลงแนวไหนสุด ใช่ครับ ใช่แล้วก็เพลงเหลวเปลวเนี่ยก็คล้ายๆกับเพลงณตอนนั้น ใช่ ที่เราเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วเขาก็เลยยิงมาเป็น reference ซึ่งมันก็เข้ากับพวกเรา8 คนจริงๆครับ เสนอกันว่าจะเอาแนวสนุกแต่เท่แต่ติดเท่หน่อย ตอนแรกผมว่าทุกคนคิดว่าแบบพวกเรา8 คนเนี่ยเท่กันมากแบบว่า ออกมาแนวแบบหล่อโซคูลแต่จริงๆแล้วพวกพวกเราเหลวเป๋ว เป็นสาย คือพยายามจะเท่แต่มันเหลวเป๋วครับประมาณนั้นครับ ผมชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยครับฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
นี่แหละแบบมันเป็นสไตล์ของพวกเราจริงๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าจุดเด่นของพวกเราคือการที่แบบเราส่งต่อแบบความสนุกให้กับทุกคนแล้วก็ส่งต่อกันเองด้วยรู้สึกว่าแบบเพลงเหลวเปลวเนี่ยตอบโจทย์ในการที่เอาขึ้นไปโชว์แล้วก็ถ่ายทอดความสนุกให้กับทุกคนที่มาดูครับ จริงๆก่อนที่จะมาเป็นท่าทุกวันนี้นะครับก็มีหลายแบบเดโมมาด้วย เพราะผมว่ามันยากด้วยแหละเพื่อที่จะแบบดีไซน์ท่าเต้นให้มันแบบเอาเสน่ห์ของเพลงนี้ออกมา แล้วก็ตอบโจทย์เหลวเปลวจริง แล้วก็ตอบโจทย์พวกเราด้วยเวลา perform โดยรวมแล้ว สนุก สนุก สุดท้ายสนุกมากๆครับผ เป็น ม วันที่น่าจดจำมากๆครับ เราก็เหนื่อยกันมาเยอะมากๆกับผลงานชิ้นนี้ครับ แล้วแบบได้เห็นมันออกมาดีมันก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ก็มีทั้งติชมแล้วก็คำชมครับผมก็รับทั้งสองฝ่ายครับ ก็เก็บมาปรับปรุงครับผมก็ยอมรับแล้วก็มีทั้งคำชมที่ดีมากๆก็พวกเราก็ดีใจมากๆครับ ได้ก้าวเข้ามาโลกใหม่อีกโลกหนึ่ง ใช่ครับ เป็นการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเรา8คนครับ แบบเริ่มภารกิจใหม่ครับ เรามากินใหม่ เรามีเป้าหมายที่เราต้องไปคว้ามันมาอยู่ครับผม แล้วเราก็มีกัน8คนด้วยครับ ไปด้วยกันครับ ด้วยกันตลอดครับ ถ้าเป้าหมายต่อไปคือเราไปออกคอนเสิร์ตด้วยกันที่ไหนนะ ที่ Impact ครับ อันนี้ยังเป็นเป้าหมายแรกอยู่ครับ ระเบิดฟอร์ม เป็นขั้นๆไปครับ ใช่ เพราะตอนแรกเป้าหมายเราก็เดบิวต์แน่นอนเนาะ ครับผม แล้วหลังจากนี้เราก็ Impact ต้องมีแน่ ฝากเพลงเปลวๆด้วยนะครับผมเพลงพวกเรา IC นะครับก็ดู MV ได้ทาง YouTube One Music นะครับผมแล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลยครับ ๆนี่ แล้วก็ฝากชาเลนจ์ของพวกเราไว้ด้วยนะสามารถไปเต้นแล้วก็ไปลิปซิงค์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเรียวเปลชาเลนจ์ด้วยนะ สามารถติดตามพวกเราที่โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มทุกอันเลยนะครับ ชื่อ IC_the official ครับ Yeah